เดี๋ยวเราต่อ power supply เป็น9โวลต์เข้ามานะครับส่วนตัวนี้เป็น 3.3 ก็จะต้องใช้แหล่งจ่ายไฟ2แหล่งจ่ายนะครับตัวหนึ่งจ่ายมา9โวลต์ตัวหนึ่งจ่ายมา3นะครับก็เดี๋ยวปรับดูนะครับว่าวงจรเขาจะทำงานได้ไหมสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็อยู่กับ Professional Digital Multimeter นะครับยี่ห้อนี้นะครับรุ่น UT70B ตัวนี้มาด้วยอาการที่เท่าที่คุยคร่าวๆเนี่ยก็น่าจะเปิดไม่ติดนะฮะตอนแรกแล้วก็สงสัยว่าอุปกรณ์ตัวนี้เสียก็เลยใส่อุปกรณ์แต่ว่าอุปกรณ์นี่หาไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เลยใช้ TLC31 หรือทรานซิสเตอร์อะไรแบบนี้นะครับมาใส่แทนมาดูข้างในกันนะครับตรงนี้นะครับ FC ได้แกะออกไปนะครับเขามาร์กว่าเป็น U เครื่องหมาย U ส่วนมากอยู่ในวงจรเนี่ยนะก็จะเป็นหน่วยประมวลผลย่อยถ้าสัญลักษณ์ U นะ U เนี่ยจะเป็นหน่วยประมวลผลย่อยบางตัวเนี่ยก็จะเป็นชุดนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเซตนะครับเราเรียกว่า U ถ้าเป็น Q เนี่ยจะเป็น MOSFET หรือ Transistor ตัวนี้ FC ได้ถอดออกไปนะครับแล้วก็ FC ได้เอา TLC31 มาใส่นะครับ TLC31 เนี่ยถ้าเป็นแบบซอต23แบบเนี้ยนะครับขาซอตแบบเนี้ยนะที่เป็นแบบแบนๆเนี่ย TLC31 เนี่ยตรงนี้จะเป็นอะโนดนะครับตรงนี้จะเป็นคาโทดนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นขา reference นะครับใส่แบบนี้เลยนะฮะเวลาไฟวิ่งเข้ามาไฟก็ไหลมาทางนี้เลยนะครับถ้าเป็น TLC31 นะถ้าเป็นเบอร์มาตรฐานนะครับของค่าย Texas Instruments เนี่ยเบอร์ TLC31 เนี่ยจะเป็นอะโนดคาโทดแล้วก็ขาเลฟนะครับถ้าไฟบวกวิ่งเข้ามาทางเนี้ยนะครับอะโนดก็จะวิ่งมาทางนี้เลยนะครับมันเป็นไดโอดตัวหนึ่งนะฮะสามารถใช้งานแบบกลับด้านได้กลับด้านไปกลับด้านมาได้ TL431 เนี่ยก็เป็นเหมือนซีเนอร์ไดโอดแล้วก็ยังเป็นเหมือนไดโอดได้ด้วย TL431 เนี่ยนะครับใช้เป็นซีเนอร์ไดโอดก็ได้ใช้เป็นลักษณะไดโอดก็ได้แต่ถ้าใช้เป็นลักษณะไดโอดเนี่ยนะครับถ้าต่อเอามาวางแทนที่เนี่ยนะครับไฟตรงนี้จะวิ่งมาทางนี้เลยนะและตรงนี้เป็นอะไรนะครับผมจับที่ขั้วลบคาปาซิเตอร์นะครับขานี้เป็นกราวนะครับถ้าไฟมาทางนี้นะครับไฟจะวิ่งลงกราวทันทีไดโอดมันถึงได้ร้อนนะครับถ้าไฟมาทางนี้ลงกราวทันทีก็จะวิ่งลงกราวเป็นอนันต์นะครับ FC บอกว่าตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วร้อนนะครับถูกต้องเลยนะครับอะโนดคาโทดนะถ้าเป็น TL431 นะเอามาใส่ไฟจากอะโนดนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ช็อตนะอันนี้เนื่องจากว่าเราปิดอยู่นะครับถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะไม่เชื่อมกราวถ้ากดปิดเนี่ยนะครับตรงนี้จะเชื่อมกราวนะครับมันดิชาร์จลงแต่ถ้ากดเปิดเนี่ยนะครับตรงนี้จะไม่เชื่อมนะครับตรงนี้เป็นไฟบวกนะครับถ้าใส่ที่ LC31 ลงไปที่ตัวนี้นะไฟบวกจะวิ่งลงกราวทันทีตรงนี้ถึงได้ร้อนนะครับจุดตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นเลกูเลเตอร์มันจะอยู่ในวงจรเนี่ยนะฮะบางทีเขาจะเขียนว่า U เขาจะเขียนมาร์กว่าเป็น Uส่วน MOSFET หรือ Transistor จะเขียนว่า Q U เนี่ยจะเป็น TL431 หรือ Regulator หรือหน่วยประมวลผลย่อยนะครับอย่างเช่น AND Gate Transistor Pack นะครับจะเขียนว่า U ได้นะครับหรือเป็น IC นะครับเนี่ยตรงนี้ก็เขียนว่า U ตรงนี้ก็เป็น IC ตรงนี้เป็น IC op amp เนี่ยเขียนว่า U ตรงนี้เป็น op amp นะครับไฟลบคือขา4นะตรงนี้เป็นไฟบวกตัวนี้นะครับได้มาจากไฟตรงนี้นะครับแถวๆนี้แหละนะครับคราวนี้กลไกการเปิดเครื่องของตรงนี้ตรงนี้เป็นไฟบวกนะตรงปุ่มจิ้มตรงนี้นี่เป็นไฟบวกนะเวลากดเปิดเนี่ยไฟบวกถึงจะวิ่งมาตรงนี้นะฮะแต่เวลากดปิดเนี่ยไฟบวกจะไม่มานะครับก็เป็นเหมือนสวิตช์นะตรงนี้เป็นสวิตช์นะเวลากดเปิดเนี่ยไฟบวกถึงจะวิ่งมาตอนนี้ไฟบวกยังไม่มาเพราะเราปิดอยู่จากนั้นเราเปิดไฟบวกมาแล้วไฟบวกมาเนี่ยตอนเปิดเนี่ยถ้าใส่ TL431 นะตรงนี้เป็นอะโนดคาโทดนะครับไฟจะวิ่งลงกราวเลยส่วนตัวนี้เป็นขาเลฟนะครับ
ตรงนี้เป็น regulator นะฮะแล้วเราจะทดสอบยังไงนะครับวิธีการทดสอบตัวนี้เขาจะใช้แบตเตอรี่9โวลต์นะถ้าเป็นขั้วแบตเตอรี่แบบนี้นะครับจะเป็น9โวลต์นะฮะเขาทำยังไงเขาถึงจะได้ไฟมาเลี้ยง MCU ก็จะต้องใช้ regulator น่าจะมา5โวลต์หรือ3โวลต์นะครับ3.3 โวลต์หรือ5โวลต์นี่แหละเราก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ไฟเขาจะมีอยู่2ชุดหนึ่งเนี่ยนะฮะชุดไฟ9โวลต์เนี่ยจะมาเลี้ยงออฟแอมป์นะครับก็จะผ่านทรานซิสเตอร์เหล่านี้นะครับเพื่อมาเลี้ยงออฟแอมป์นะฮะมันจะมีชุดที่ใช้ไฟ9โวลต์เหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่ใช้ไฟไม่ใช่9โวลต์อาจจะเป็น 3.3 หรืออาจจะเป็น5โวลต์เดี๋ยวเราต่อ power supply เป็น9โวลต์เข้ามานะครับส่วนตัวนี้เป็น 3.3 นะครับก็จะต้องใช้แหล่งจ่ายไฟ2แหล่งจ่ายนะครับตัวหนึ่งจ่ายมา9โวลต์ตัวหนึ่งจ่ายมา3นะครับก็เดี๋ยวปรับดูนะครับว่าวงจรเขาจะทำงานได้ไหมถ้าได้เราก็หา regulator มาเปลี่ยนนะครับวงจรนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมไปเตรียมสายแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับครับผมก็มาต่อกันนะครับผมก็ได้เตรียมแหล่งจ่ายไฟแบบ multi channel นะช่องที่1นะครับผมจะป้อน9โวลต์เข้าไป9โวลต์เนี่ยช่องแรกเนี่ยจะเข้าทางชุดแบตเตอรี่เลยนะครับแบตเตอรี่9โวลต์ส่วนสายสีขาวเนี่ยเป็นกราวนะครับต่อกับสายดำส่วนสายสีเขียวเนี่ยช่องที่2เนี่ยผมจะปรับขึ้นไปจนถึง 3.3 โวลต์ผมจะต่อเข้าตรง Vout นะครับ Vout ของ Regulate นะครับ Vout ของ Regulate เนี่ยจะวิ่งมาที่คาปานะครับดูว่าเจ้าตัวนี้เขาจะทำงานได้ไหมตอนนี้ผมปิดอยู่นะปิดอยู่นะครับผมเปิด power supply เข้ามาแบตเตอรี่ตัวนี้เขาเป็น9โวลต์นะเราหมุนอันแรกไป9โวลต์ก่อนนะครับ2โวลต์แล้วนะครับหมุนไปเลยครับ9โวลต์ 8.9 ก็ได้ยังไม่ต้องถึง9ดีนะครับต่อไปนะครับผมป้อน9โวลต์เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้9โวลต์ยังไม่เข้าระบบนะฮะแล้วก็ 3.3 โวลต์ก็ยังไม่มี9โวลต์ยังไม่เข้าระบบนะครับเดี๋ยวผมเปิดนะ3 2 1เปิดปั๊บตอนนี้9โวลต์มาแล้ว9โวลต์ตอนนี้เข้าระบบแล้วนะครับแต่ไฟตรงนี้ยังไม่ออกนะเดี๋ยวเราปรับเลื่อนขึ้นปรับไปเป็น3.3 โวลต์นะครับเลื่อนขึ้นไปดูว่าเขาจะทำงานได้ตรงไหนลองดูว่าเขาจะทำงานได้ไหม MCU เขาทำงานอยู่ที่กี่โวลต์MCU เหมือนมีการกินกระแสแล้วเหมือนมีการเริ่มกินกระแสแล้วนะครับแต่ว่า MCU เขาไม่เปิดนะครับเหมือนมีการกินกระแสครับผมว่า MCU น่าจะเสียนะตอนจังหวะที่เปลี่ยนใหม่นะครับตอนแรกว่าจะมีลุ้นนะเพราะว่าถ้าเห็นเริ่มการกินกระแสคือไม่ดีนะครับเพราะว่ามัลติมิเตอร์เนี่ยจะกินกระแสน้อยมากนะครับ
อ่ะผมเริ่มใหม่นะฮะเริ่มใหม่นะ MCU เขาจะกินกระแสน้อยมากนะครับผมปรับฐานไปที่9โวลต์นะฐานมันเป็น9โวลต์นะครับฐานใหญ่9โวลต์นะผมกดเปิดนะครับกดเปิดแล้วผมเลื่อนไป3โวลต์นะครับเริ่มการกินกระแสแล้ว MCU ร้อนครับตรงนี้ร้อนคือร้อนแต่แรงดันไม่ตกนะครับวัดดูความต้านทานเนี่ยของไฟเนี่ยเขาจะร้อนตรงนี้ร้อนแถวๆนี้ครับกินกระแสเยอะนะกินกระแสต้อง150มิลลิแอมป์นะตามที่ตัวเนี้ยนะครับหลอด LED ไม่ขาดนะครับเดี๋ยวผมแกะดูข้างในต่อนะครับ MCU เสียนะครับจริงๆแล้วอุปกรณ์ตอนแรกมันคือ regulator นะครับแต่ผมก็ยังยืนยันคำตอบเดิมเลยนะว่ามัลติมิเตอร์เนี่ยมันไม่ได้เสียง่ายๆนะเว้นแต่ว่าเราไปวัดผิดพลาดจริงๆนะครับตัวนี้คือ MCU เขาช็อตเลยนะครับเหมือนมันร้อนอยู่ใต้นี้แหละนะครับเดี๋ยวเราแกะดูแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับผมวัดเส้นทางไฟเนี่ยเส้นทางไฟเขาไม่ได้ช็อตนะครับเนี่ยนะครับวัดสลับกันไม่ขึ้นนะครับเนี่ยขึ้นไม่เท่ากันแต่ตรงนี้ก็ถือว่าลีกอยู่แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ยเส้นทางไม่ช็อตเลยแล้วก็ตัวคาปาก็ไม่ได้ช็อตพวกนี้ก็ไม่ได้ช็อตเลยไม่มีตัวไหนช็อตเลยเดี๋ยวเรามาแกะดูตรง MCU กันนะครับว่า MCU เขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับร้อนอยู่แถวๆนี้ครับเนี่ยสังเกตว่าลายเส้นวงจรเนี่ยมันจะวิ่งมาโซนนี้หมดเลยเห็นไหมครับตรงนี้น่าจะเป็น MCU นะครับหลังจากที่ผมได้แกะจอออกมานะครับผมก็พบว่ามันมี CPU อยู่ข้างล่างจุดที่เราคลำเมื่อกี้นะครับจุดที่เราคลำว่ามันร้อนเนี่ยก็คือจุดตรงนี้นะครับตรงนี้นะเนี่ยก็คือจุดตรงนี้เลยนะครับก็คือ CPU นะแต่ว่าจุดที่เสียเนี่ยมันเป็น CPU ไหมนะครับมันก็คือ CPU นั่นแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตรงไฟเลี้ยงก่อนนะครับไฟเลี้ยงคือสายเหลืองนะตรงนี้นะสายเหลืองเนี่ยจะวิ่งมาให้คาปาตัวนี้นะครับวิ่งมาให้คาปาตัวนี้นะแล้วก็วิ่งมาให้คาปาตัวนี้คาปาตัวนี้จะวิ่งเข้าขานี้เลยนะครับขาตรงนี้เนี่ยก็คือ CPU โดยตรงอุปกรณ์ประเภท CPU เนี่ยถ้ามันทำงานเนี่ยหรือทำงานในสภาพปกติเนี่ยถ้าเป็นมัลติมิเตอร์เนี่ยมันจะกินกระแสน้อยมากนะครับในระดับไมโครแอมป์นะครับในระดับไมโครแอมป์เลยเดี๋ยวเราไปทดสอบดูว่าเริ่มตั้งแต่เราปรับโวลต์มาครั้งแรกเลยนะเราจะได้เห็นตัวเลขกระแสด้วยนะครับเดี๋ยวผมปรับเหลือ0ก่อนผมปล่อยไฟเข้ามานะครับแหล่งนี้แหล่งจ่ายที่1นะแหล่งจ่ายที่1ปรับแหล่งจ่ายที่1ปรับไป9โวลต์นะครับ8.9 นะครับแล้วผมกดเปิดปั๊บนะครับกดเปิดปั๊บไฟเข้ามาแล้วนะครับมันยังไม่ได้ช็อตนะครับในภาคไฟ9โวลต์นะครับมันช็อตนะครับหลังจากที่เราปล่อยไฟเนี่ย3.3 โวลต์เข้ามาในระบบนะครับระบบจะเริ่มช็อตเลยแต่มันไม่ได้ช็อตตรงไฟเลี้ยงครับ
มันช็อตในโครงสร้างภายใน IC ซึ่งเดี๋ยวเรามันช็อตตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้คือ CPU เริ่มกินกระแสแล้วนะคือปกตินะครับปกติ CPU เนี่ยเริ่มกินกระแสแล้ว 1.7 อยู่เลยนะครับปรับไปจนถึง 3.3 ส่วนมากก็จะออก3โวลต์นั่นแหละครับ MCU ตอนนี้ระบบกินกระแสมา100นะ100มิลลิแอมป์แล้วนะเนี่ย CPU ร้อนแล้วผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับCPU ร้อนนะครับเนี่ยเดือดเลยครับเดือดเลยร้อนจนเดือดนะนี่เรายังป้อนไม่ถึง 3.3 โวลต์นะเห็นไหมเขาเดือดจากตรงกลางเลยเห็นไหมครับเนี่ยเดือดจากตรงกลางเลยนะครับเขาแห้งนะพวกนี้เขาไม่ได้ช็อตนะพวกนี้ยังซีเนอร์โอดพวกซีเนอร์พวกไดโอดผมก็วัดดูแล้วนะครับ CPU ร้อนนะครับตอนนี้ 2.3 โวลต์แล้วนะสีก็ไม่ช็อตหรอกนะครับอุปกรณ์ประเภทเซมิคอนดักเตอร์นะครับตัวไหนร้อนก็คือตัวนั้นแหละนะครับปรับไปเป็น 2.5 เห็นไหมกินกระแส160มิลลิแอมป์แล้วมัลติมิเตอร์เนี่ยจะไม่มีกินกระแส100มิลลิแอมป์นะมัลติมิเตอร์กินกระแสในระดับไมโครแอมป์เนี่ยครับเห็นไหมแห้งนะครับแห้งจากตรงกลางนั่นน่ะเราเรียกว่าช็อตนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นเราใส่ปกติเนี่ยนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ตัวโซแวนนะครับเขาร้อนจากตรงไหนเนี่ยเขาจะหายไปจากตรงนั้นเลยสังเกตดูนะว่าเราใส่ไปทั่วชิปเลยนะครับเขาแห้งจุดตรงนี้เลยนะครับจุดตรงที่มันเดือดเนี่ยสังเกตว่าถ้าเกิดว่าโซแวนเนี่ยมันก็เป็นสารตัวเดียวกันนะครับเราทาไปบนชิปนะครับแต่ทำไมมันร้อนอยู่ที่เดียวนี่แหละเขาเรียกว่าชิปช็อตนะครับชิปช็อตตัวนี้ช็อตในระดับ160มิลลิแอมป์นะครับท่านผู้ชมดูนะจับกระแสได้นะครับเห็นไหมตอนนี้กระแสเนี่ยถูกกินไปแล้ว160มิลลิแอมป์ผมจับกระแสเฉพาะฝั่งนี้นะตัวนี้ผมไม่ได้จับพัดลมนะครับพัดลมเราไม่ได้จับจะไม่ได้เกี่ยวเลย160มิลลิแอมป์ที่เห็นเนี่ยจะเป็นการทำงานของมัลติมิเตอร์อย่างเดียวนะครับเนี่ยร้อนนะร้อนจนอุ่นเลยนะครับปกติถ้าเขาได้รับแรงดันไฟ 3.3 โวลต์เนี่ยเขาจะไม่ช็อตนะครับเขาจะทำงานน้อยๆตัวนี้คือช็อตนะตัวนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับสังเกตนะเราใส่ตัวนี้ด้วยนะครับเราทาแบบนี้นะครับนี่เราทาแบบนี้เลยใส่น้ำลงไปเลยใส่ลงไปเยอะๆเลยผมใส่เยอะๆเลยนะเนี่ยเขาเดือดจากตรงกลางเลยครับแล้วเดือดเร็วนะครับวืดแหวกหายเลยนะครับเขาแหวกหายเลยเนี่ยแหละเขาช็อตตรงนี้แหละครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะหลอด LED เขาไม่ได้ช็อตอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันช็อตจากหลอด LED ขึ้นมาเนี่ยไม่น่าเป็นไปได้นะไม่น่าเป็นไปได้เดี๋ยวเราแกะ LED ออกก็ได้นะครับถ้าเราคิดว่าเป็นที่ LED เขาไม่ได้ช็อตอยู่แล้วนะครับ CPU ช็อตนะครับ
CPU ช็อตนะครับ EP นี้ก็ได้แนวทางนะครับ ได้แนวทางคือบางทีเราจะต้องใช้นะครับแหล่งจ่ายไฟที่เป็น multi channel นะครับ มันจะสามารถตรวจเช็คอุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะลองไปทำใช้ดูนะครับ VR ง่ายๆนะครับ VR ปรับแรงดันง่ายๆสีเหลืองเนี่ยคือ9โวลต์นะครับเข้าแบตเตอรี่นะครับก็มันมีส่วนที่กิน9โวลต์ด้วยนะครับน่าจะเป็นพวก op amp พวกนี้กิน9โวลต์op amp ยังไม่ทำงานนะครับเพราะว่า CPU เขาเสียอยู่นะครับ op amp ตัวนี้ถูกทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นคนจ่ายไฟนะครับตอนนี้ไฟมาไฟขา B มีนะครับแต่ว่าไฟยังไม่ข้ามนะครับเพราะว่าเขารอ MCU นะมาสั่งนะครับไฟถึงจะมาเลี้ยง op amp ถ้าเกิดเขามี CPU ขายนะเปลี่ยนได้เลยนะครับใส่ CPU ไปเนี่ยทำงานเลยตัวนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วก็หา regulator มาใส่ก็จบเลยเครื่องนี้ซ่อมง่ายนะครับถ้าเสียเนี่ยถ้ามีอะไรเนี่ยซ่อมได้เลยถ้ามี CPU เนี่ยซ่อมได้นะครับเราก็มาลุ้นกันว่าจะมีหรือเปล่านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ